วันนี้เรามาพักที่เมอร์เวนพิกพัทยานะคะห้องจูเนียร์สวีทเข้ามาก็มีเป็นห้องน้ำนะคะมีอ่างอาบน้ำด้วยแล้วก็มีชาวเวอร์นะคะนี่เป็นเตียงนอนนะคะมีโต๊ะทำงานแล้วก็มีเป็นโซฟาแล้วก็มีเป็นระเบียงนะคะออกไปข้างนอกชมวิวได้พัทยา